วันตรุษจีนเวียนมาถึงในยามเปลี่ยนผ่านจากฤดูหนาวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิเป็นจุดเริ่มต้นของการเพาะปลูกหลังผู้คนผ่านความหนาวเหน็บจากฤดูหนาวมายาวนานเหล่าเกษตรกรหวังว่าจะได้พืชผลอุดมสมบูรณ์นี่จึงเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาแห่แหนเส้นไหว้เทพเจ้าบรรพบุรุษขอให้กิจการของเขามั่งคั่งผลิตผลงอกงามเครื่องเส้นไหว้เสิร์ฟตรงจากพ่อครัวแม่ครัวฝีมือดีแต่ละคนนั้นขมักเขม้นเตรียมอาหารทั้งผัดหมี่ซั่วเส้นยาวคลุกเคล้าซอสและผักตามคติความเชื่อที่ว่าขอให้อายุยืนยาวเหมือนเส้นหมี่กุ้งที่มีขายเยอะแสดงถึงลูกค้ามากมายปูหมายถึงอำนาจบริวารรวมถึงหมูเห็ดเป็ดห่านนานาชนิดวางแผ่บนโต๊ะเตรียมเส้นไหว้แก่เทวดาฟ้าดินและที่ขาดไม่ได้คือไก่ต้มทั้งตัวไก่ต้มนั้นสำคัญชะไหนทำไมแทบทุกงานของชาวจีนจะต้องมีไก่ต้มทั้งตัวเป็นของคู่พิธีความอร่อยของมันคงต้องเลิศล้ำเสียจนทำให้เราเลือกใช้เป็นของถวายแก่เทพเจ้าและตกมาถึงท้องของมนุษย์ทริปนี้เราจะพาไปหาคำตอบกันถึงเกาะไหหลำประเทศจีนทำไมต้องเป็นไก่ไหหลำบนเกาะไหหลำที่กำลังได้รับการพัฒนาจากรัฐบาลจีนในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเปลี่ยนโฉมหน้าจนจำแทบไม่ได้แม้จะมีกิจการใหม่ๆมาเปิดแต่คนไหหลำเองกลับไม่ได้หันไปพึ่งพิงธุรกิจใหม่ในทันทีพวกเขายังคุ้นชินกับวิถีเกษตรที่เคยเป็นงานแรกเริ่มบนเกาะไหหลำใช้ดินชุ่มบนเกาะปลูกผักกินเองปลูกต้นมะพร้าวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพราะพวกเขาบอกกับเราว่าบนเกาะไหหลำมีให้ทำอยู่ไม่กี่อาชีพและอาชีพที่รายได้ดีที่สุดคือขายไก่คนรุ่นใหม่เองยังไม่คิดจะออกจากวิถีเกษตรกรรมบนเกาะแห่งนี้ครับเพราะเขาหารายได้จากไก่ได้เป็นกอบเป็นกำ就是它，就是文商街，就是我们海南文商的美食传统嘛，从以前传下来的不变的。我们这边呢，大年初一啊，不管平时亲戚啊、朋友过来做客啊，都是文商鸡。第一盘菜就是文商鸡啦，文商鸡是这样的，这样。所以说我们就选择这个行业，文商鸡就是我们当地的美食文化啦。สำหรับชาวจีนแล้วความหมายมักซ่อนอยู่ในอาหารแต่ละชนิดอย่างเฉพาะเจาะจงอาหารประเภทหนึ่งอาจกินได้เฉพาะบางคนและบางโอกาสเท่านั้นทว่าไก่เป็นข้อยกเว้นพิเศษเพราะงานแต่งหรืองานเฉลิมฉลองใดๆเราจะเห็นไก่ต้มวางไว้บนโต๊ะโดยเฉพาะในแถบหวนฉางบนเกาะไหหลำประเทศจีนที่ขึ้นชื่อเรื่องความอร่อยของไก่เมนูไก่เรียงรายอยู่ตามร้านเป็นแถบไก่ที่มีอยู่ทั่วทุกที่นั้นเป็นเพราะไก่เป็นหนึ่งของสัญลักษณ์แทนมังกรในวัฒนธรรมจีนและมีความหมายถึงคุณธรรมทั้งปวงยิ่งในช่วงตรุษจีนไก่ยังเป็นที่นิยมเพราะการใช้ไก่ทั้งตัวก็เพื่อแสดงให้เห็นการอยู่พร้อมหน้ากันทั้งครอบครัว拜
100年历史了，100年历史，哎，在海南是无鸡不雄宴，这个传说是有的，无鸡不雄宴，就每个客人过来都要有鸡，这个是最大的礼仪，必须要有鸡，对，是无鸡不宴嘛。无鸡不宴，就没有鸡就没有这个宴席，无鸡无宴，ฝูเจ๋อฝ่าและฝูโยสองพี่น้องวัย30ต้นๆเกิดและเติบโตที่หมู่บ้านโจหนานอำเภอหลงโหลบนเกาะไหหลำพวกเขาอยู่ที่นี่มาตลอดชีวิตและไม่คิดจะย้ายไปไหนเพราะตัดสินใจแล้วว่าจะเปิดร้านอาหารที่เน้นเฉพาะเมนูไก่จนถึงวันนี้เปิดกิจการมาแล้วถึง10 ปีฝูเจ๋อฝ่าน้องชายนั้นรับหน้าที่เป็นพ่อครัวไก่ที่ส่งตรงมาถึงมือเขาล้วนมาจากฝูโยผู้เป็นพี่สาวที่เลี้ยงไก่อยู่ที่บ้านสั่งไก่แล้วก็ต้องหิ้วมะพร้าวจากร้านข้างๆมากินคู่กับไก่สักหน่อยมะพร้าวรสชาติหวานหอมก็มาจากสวนของพวกเขานั่นแหละครับเนื้อไก่ของร้านนี้หนานุ่มเนื้อแน่นหนังเหนียวกำลังดีเคี้ยวแล้วได้ยินเสียงกรุบส่วนน้ำแทรกซึมผ่านเนื้อไก่พอให้รับรสหวานจนต้องอดถามไม่ได้ว่าอะไรที่ทำให้ไก่เหวินชางของเกาะไหหลำนั้นแตกต่างจากไก่ที่อื่นและขึ้นชื่อที่สุดในมณฑลจีน它的区别就在于我们全国来说目前只有文昌鸡是笼养脚离地它这样的鸡香味就出来就没有虎腥味这是文昌鸡的文化你输过文商到别的地方就没有笼养的一直是散养但是文昌鸡它的文化是散养一段时间然后再笼养ฝูเจ๋อฝ่าบอกกับเราว่าไก่ที่พร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะต้องใช้เวลาเลี้ยงทั้งหมด7 เดือนและเขาเลี้ยงเฉพาะไก่ตัวเมียเพราะว่าไก่ตัวผู้นั้นเนื้อเหนียวกว่าไม่เหมาะกับการทำเมนูอาหารของร้านในช่วง4 เดือนแรกนั้นก็ให้ไก่ได้อยู่ตามธรรมชาติได้ยืดเหยียดแข้งขาเต็มที่พวกเขากินอาหารเมื่ออยากกินและต้องจิกเล็มเอาเองตามดินหญ้าที่เติบโตอาจจะเป็นเพราะดินบนพื้นที่เกาะจึงมีกลิ่นอายของความเค็มของน้ำทะเลปนและมีแร่ธาตุสมบูรณ์เหยื่ออันโอชะของเจ้าไก่ก็หนีไม่พ้นสัตว์จำพวกหนอนแมลงและเศษผักส่วน3 เดือนหลังจากนั้นไก่ทั้งหมดจะเลี้ยงในกรงราวกับว่าพวกมันอยู่ในโรงเรียนกินนอดพวกมันจะได้รับอาหารวันละ1 มื้อไม่ได้ออกมาเดินเล่นตามใจชอบที่ต้องเลี้ยงในกรงแบบนี้ก็เพื่อขุนให้ไก่นั้นได้รับสารอาหารเพียงพอเพิ่มรสชาติให้ไก่หวานอร่อยตามรสชาติแบบไหหลำอีกทั้งการขุนไก่อยู่ในกรงเป็นเพราะไม่อยากให้พวกไก่ออกไปไหนหรือใช้พลังงานมากนักไก่จะได้มีเนื้อไขมันเยอะดังนั้นส่วนของไก่ไหหลำที่มีเนื้อนุ่มๆด้วยไขมันมาจากเลี้ยงในช่วงนี้เอง里面煮，这样它的鸡香味就出来。鸡香味很容易出来。那个花松饼还有椰子饼，我们是刚刚烫里面搅了，你看不见。刚椰子饼我们一拖一拉上来，就你看烫里面搅。煮多少时间？多少时间？这个煮应该要2个小时吧。2ชั่วโมง。2个小时。然后啊？煮后了。煮后现在煮，明天喂。哦，当天煮当太旱了，是不是？现在煮，明天就喂。我们今天喂的就是昨天煮的。直接煮烫一下就完了。用一下。ส่วนผสมเลิศรส
ที่ฝูโยปรุงให้ไก่มีทั้งข้าวเปลือกข้าวโพดเปลือกถั่วลิสงเนื้อมะพร้าวแห้งและรำข้าวเธอเตรียมส่วนผสมทุกเช้าและเอาเข้าเครื่องปั่นกลายเป็นธัญพืชที่อุดมด้วยประโยชน์เพื่อให้ไก่มีรสชาติหวานเนื้อนุ่มตามที่ต้องการเธอเลือกใช้ฟืนในการปรุงอาหารเพื่อให้ควันไฟนั้นอวนอยู่เป็นกลิ่นอ่อนๆซึมเข้าไปในอาหารของไก่我就跟我老爸2个人，2个人，2个人，在这里，对，对，我爸是帮我这个。นอกจากเนื้อมะพร้าวจะนำมาใช้เป็นอาหารขุนไก่ในช่วง3 เดือนสุดท้ายแล้วต้นมะพร้าวยังเป็นประโยชน์กับไก่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเพราะ2 พี่น้องกลัวว่าบนเกาะไหหลำที่มีสภาพอากาศแปรปรวนแล้ววันดีคืนดีอาจมีพายุใต้ฝุ่นเข้ามาไก่เสียชีวิตหมดก็เป็นได้หากไว้ในที่โล่งแจ้งพวกเขาจึงปลูกต้นมะพร้าวสูงลิ่วเหนือหัวไก่ไว้เพื่อกำบังลมพายุแม่ทั้งสองจะเลี้ยงดูด้วยความรักแต่เมื่อถึงเวลาต้องใช้ไก่มาทำเป็นอาหารก็เป็นพวกเขาอีกนั่นแหละครับที่พาไก่เหล่านี้มาขึ้นเขียง我们主要是供店面，专供店面，不外卖。哦，不外卖。外卖的话就养质量就不出来那么多了。农力有限。平时不是节假日是50只左右，节假日是100只。这文昌鸡的价钱以前比现在贵得多吗？贵呀！现在的物价跟以前还是有点差距。现在还是稍微要比以前要贵一点。贵一点。对。但是我们农养的鸡的剂量，但这10几年来没有变过。你这个鸡的剂量，像我们过年期的鸡啊，一个阉鸡啊，一般都是卖200多、300重赏的，10几年来都是这个价。但是对饭店来说的话，价格稍微会有点波动。在我们店自养都是要136，因为我们没去年啊，都一样不贵，这5年都没贵。对，一直这5年这个价格。ในช่วง5 ปีที่ผ่านมาฟูเชอฟาไม่ได้ปรับราคาไก่ขึ้นลงเลยแม้แต่น้อยเขายังคงราคาไก่ต้มตัวละ130หยวนเอาไว้สวนทางกับค่าครองชีพบนเกาะไหหลำที่สูงขึ้นเรื่อยๆคนเลี้ยงไก่บนเกาะไหหลำไม่ได้ยึดถือระยะเวลา7 เดือนเป็นเลขที่ตายตัวสำหรับการเลี้ยงไก่เวลาที่เลี้ยงไก่นั้นยืดหยุ่นได้อย่างฟาร์มไก่หวนชางแห่งนี้ใช้สูตรการเลี้ยงแบบ6 เดือนคือเลี้ยงอิสระ4 เดือนและเลี้ยงในกรงอีก2 เดือนสุดท้ายเพื่อขุนด้วยอาหารสูตรพิเศษให้ไก่มีเนื้อนุ่มเนียนและรสชาติเข้มข้น文昌鸡它是优质鸡一种，也是我们那个10大名鸡之一。文昌鸡一个特点，一个是它是我们地方品种，我们龙泉文昌鸡的话，一个是就是纯种，就怎么说呢？这个东西这后期会减吧？
对，然后它一个是饲养方式的不一样，一个是我们文昌鸡通过一个散养加笼养的一个饲养方式，然后我们还有一个是饲料营养的不一样。我们文昌后期主要是采食这个五杂粮为主所以它这个肉质比较嫩香滑，然后风味比较浓厚。หลังจากที่ลูกไก่ฟักออกมาพวกเขาจะคัดเพศผู้และเพศเมียแยกเอาไว้จากนั้นฟาร์มไก่จะแบ่งลูกเจี๊ยบให้ชาวบ้านในแถบนั้นรับไปเลี้ยงในช่วง4 เดือนแรกชาวบ้านจะเลี้ยงไก่อย่างอิสระปล่อยให้ไก่ได้จิกกินแมลงในป่าหรือเมล็ดพันธุ์ในพงหญ้าและให้ไก่นั้นได้เดินออกกำลังขาบ้างจะได้มีกล้ามเนื้อที่แน่นๆ以前传统的昌鸡更多是它养在这个榕树底下，吃这个榕树籽长大的。那现在当然，现在榕树籽它并不多，它可能是更多的给它提供更多的一个场地可能绿化面积有长的草比较多的，可能吃一些树籽、草籽，然后可能会添加一些配合饲料然后养到120天，然后我们120天后我们就回收笼养。其实这个就跟那个传统的农家养文昌鸡一样的，就是后面会笼养个60天，或者是更长时间。然后这60天它吃的东西就跟我们农民自己家吃的东西一样的，就是一些剩菜剩饭农民家吃的是剩菜剩饭嘛，可能一些大米然后一些稻谷那我们也是通过添加这个大米，然后稻谷，然后米糠、豆饼等地瓜等等这些产品我们通过跟这个饲料厂合作，把它制成这个熟化的一个颗粒饲料来饲喂这个文昌鸡。ในช่วง2 เดือนสุดท้ายชาวบ้านจะขายไก่กลับคืนให้ฟาร์มกลายเป็นหน้าที่ของฟาร์มที่จะต้องขุนด้วยอาหารปรุงรสพิเศษอัดเม็ดในนี้มีทั้งข้าวเปลือกผสมกับเค้กรำข้าวและมันเทศเข้าด้วยกันฟาร์มไก่จะควบคุมจำนวนมื้อและดูแลสุขภาพของไก่อยู่เสมอในช่วง2 เดือนหลังจากที่ไก่นั้นอยู่แต่ในกรงไม่ค่อยได้ขยับเขยื้อนไปไหนทำให้ไก่เกิดชั้นไขมันบางๆใต้ผิวหนังตามความต้องการของฟาร์มที่อยากให้เนื้อไก่เป็นแบบติดมันหน่อยๆมีความนุ่มละมุนลิ้นแม้ที่นี่จะเป็นฟาร์มไก่ขนาดใหญ่ที่มีไก่เลี้ยงอยู่หลักพันตัวทว่าพวกเขากลับเปิดพื้นที่โล่งให้ไก่ได้อยู่แบบสบายๆหรือแม้แต่ช่วงที่ไก่อยู่ในกรงแล้วต้นไม้ใหญ่รอบๆได้จำลองความเป็นป่าเอาไว้ก็ทำให้ไก่ได้สูดอากาศบริสุทธิ์จากธรรมชาติ我们开始建这个基地的时候我们这基地原来是一个就是那个橡胶林地的，就是这种路面都没硬化的。我们当时也考虑是做这种开放式的自然生态的环境去养鸡呢，还是说做封闭式的集约化的那种规模场那种去养鸡。后面我们选择了这种，就想我们一个目的就想把鸡养到更自然的、更生态的环境里面，就是空气流通各方面都比较原始的这种森林里面，所以我们就做了这种开放式鸡舍。但是通过这种环境各方面的一个打造所以这个鸡它生长的环境更适宜，然后更自然点，整体的包括品种然后饲料营养整体的几大块就会导致使这个鸡会更好吃。ถ้าถามว่าแล้วคนไหหลำเขาชอบกินไก่แบบไหนกันต้องบอกว่าต่างวัยก็ชอบไก่ต่างแบบกันครับถ้าเป็นผู้สูงอายุหน่อยก็ชอบไก่ที่เนื้อเหนียวยิ่งต้องใช้เวลาเคี้ยวเพื่อให้ได้รสชาติเท่าไรก็ยิ่งอร่อยมากขึ้นเท่านั้นไก่ประเภทนี้ต้องเป็นไก่เพศผู้หรือเป็นไก่ตอนที่มีอายุเลี้ยงมากหน่อยมากกว่า6 เดือนก็ยิ่งดีแต่ถ้าคุณหนุ่มคนสาวก็จะไม่ชอบไก่ประเภทนี้พวกเขาอยากกินไก่นุ่มๆและเน้นที่กลิ่นหอมจึงต้องเป็นไก่ที่เลี้ยงด้วยอายุน้อยหน่อยแต่ถ้าถามว่าคนไทยนั้นชอบกินไก่ไหหลำแบบไหนกัน
กลเม็ดเคล็ดลับอะไรที่ทำให้ไก่ไหหลำเองก็ขึ้นชื่อในเมืองไทยได้เราคงต้องกลับไปหาคำตอบกันที่นี่ครับก็จริงๆคุณลูกค้าก็ทั้ง2แบบนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าถ้าไก่สาวอ่ะชั้นเนื้อตรงเนื้อที่เป็นเนื้อขาวอ่ะจะนุ่มกว่าไก่ตอนไก่ตัวผู้แต่ว่าชั้นที่เป็นไขมันอ่ะคือถ้าคนแบบไม่กลัวไขมันอ่ะก็จะแบบฟินกับชั้นหนังที่แบบมันจูซี่ของไก่สาวอะค่ะก็คือแล้วแต่เลยว่าบางคนชอบมันไม่มันอะไรแบบนี้ค่ะคุณก้อยทิยานันท์ตันติเวชเจ้าของร้านข้าวมันไก่ไหหลำที่ยืนยันว่าสูตรของเธอนั้นไหหลำแท้ๆด้วยความที่พ่อและแม่ของคุณก้อยเป็นคนอำเภอหวนฉางไหหลำทำให้เธอนั้นเคยลองลิ้มชิมรสว่าไก่ไหหลำแท้ๆนั้นเป็นอย่างไรอีกทั้งแม่ก็ยังชอบพาไก่เข้าบ้านมาเลี้ยงบนดาดฟ้าช่วงวันตรุษจีนที่สารวนกับการต้มไก่กลายเป็นความผูกพันระหว่างเธอกับไก่โดยไม่รู้ตัวไปมาก็เปิดร้านขายไก่ไหหลำได้4 ปีแล้วคุณก้อยบอกว่าโชคดีที่เธอหาไก่พันธุ์ที่ใกล้เคียงกับรสชาติไก่ของเหวินฉางไหหลำได้อีกทั้งฟาร์มนั้นยังเลี้ยงด้วยธัญญาหารทั้งรำข้าวข้าวโพดเช่นเดียวกับที่ไหหลำไก่ที่นี่เลยมีรสชาติและเนื้อสัมผัสไม่ต่างจากไหหลำมากนักถ้าการต้มไก่คนไหหลำมันใช้คำว่าตาโกยก็คือการเอาไก่มาแบบพลิกซ้ายพลิกขวาเหมือนจริงๆเหมือนผัดไม่ใช่ผัดสิถ้าไปที่เหมือนยุคสมัยก่อนนะที่ไหหลำเลยเขาจะต้มในแบบกระทะใหญ่เลยค่ะแล้วเขาก็ตับไก่เงี้ยพลิกซ้ายพลิกขวาอย่างเงี้ยแล้วก็คือดูอุณหภูมิคุมอุณหภูมิค่ะก็พี่ก็ใช้วิธีการแบบนั้นแหละคือคุมอุณหภูมิอันนี้สำคัญที่สุดแล้วก็พอเวลาเอาไก่ขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บสับขายได้เลยต้องให้เวลาในการเซตตัวเขาด้วยเพื่อที่แบบหนังและเนื้อเนี่ยมันจะได้แบบเข้าที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีความแบบกรอบเด้งของหนังแล้วก็เนื้อก็จะแบบว่าให้น้ำมันแบบได้แบบออกไปบ้างน้ำที่มันเวลาเราต้มมันจะมีน้ำอยู่ในไก่ไงพอน้ำมันออกไปไก่ก็จะแห้งไปนิดนึงแต่ไม่ได้แห้งแบบจนแข็งเพราะว่าเราไม่ได้ปล่อยต้มนานขนาดนั้นเราจะมีวิธีการคุมอุณหภูมิอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วไอ้ที่เวลากัดแล้วมันแบบมีความจุยซี่นิดนึงมีน้ำค่ะมันเป็นเพราะอะไรคะเพราะพันธุ์ไก่ค่ะเพราะพันธุ์ไก่แล้วก็วิธีการต้มอย่างที่บอกค่ะแล้วก็การปล่อยให้เขาเซ็ตตัวแต่ว่ามันไม่ใช่ว่าไก่ทุกประเภทมันจะสามารถแบบทำวิธีการนี้แล้วได้แบบนี้ไม่ได้เหมือนกันก็อยู่ที่พันธุ์ด้วยว่าชั้นหนังของเขามันหนาพอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากกินไก่ไหหลำก็ต้องใจเย็นๆครับปล่อยให้เขาเซ็ตตัวอย่างน้อยก็ต้องเซ็ตถึง3 ชั่วโมงสีไก่ก็จะค่อยๆเหลืองไก่ไหหลำนั้นยิ่งทิ้งไว้นานก็ยิ่งเหนียวเคี้ยวอร่อยช่วงเวลาที่รอก็ได้เพิ่มความอดทนให้กับเราเมื่อเข้าปากก็อร่อยสมที่อดทนรอคอยสมัยก่อนเลยนะแบบสมัยตอนที่เด็กๆไปเที่ยวเมืองจีนเที่ยวไหหลำเนี่ยเวลาแบบไปไหว้พระบุรุษค่ะคุณพ่อคุณแม่พาไปเนี่ยญาติเนี่ยจะต้มไก่ไว้ตั้งแต่ตี 5ต้มเสร็จแล้วก็แบกแล้วก็ใส่ในแบบที่เขาหาบ2 ข้างเนี่ยเตรียมไก่เตรียมหมูอะไรไปเนี่ยไว้อย่างนั้นนะคะแล้วก็จนเดินเป็นชั่วโมงเพื่อไปถึงอีกหมู่บ้านหนึ่งที่มีแบบสุสานของแบบบรรพบุรุษอากงอเนอะไรเงี้ยเนเต่าอะไรเงี้ยอยู่แล้วก็ไหว้เสร็จแล้วก็กลับมาถึงบ้านก็ 4-5 ชั่วโมงก็มาสับกินก็ยังอร่อยฟินได้อยู่แม้ว่าไก่พันธุ์เหวินฉางจะหนังเหนียวกรุบเคี้ยวอร่อยเนื้อเด้งสู้ฟันทว่าคนไทยเองก็ยังไม่มีใครเพาะพันธุ์ไก่เหวินฉางมาทำไก่ไหหลำ
ด้วยการเลี้ยงไก่พันธุ์เหวินชางหรือไก่ที่ทำให้เนื้อคล้ายๆไก่ไหหลำต้นตำรับนั้นต้องใช้เวลาเลี้ยงไก่นานถึง 3-4 เดือนขึ้นไปไม่มีใครอยากจ่ายค่าต้นทุนอาหารที่สูงขึ้นและไม่อยากยืดอายุความเสี่ยงที่ไก่ต้องมาเจ็บไข้ได้ป่วยในอีกหลายเดือนต่อจากนี้แต่คุณก้อยก็ยังยืนยันว่าอย่างไรเสียเธอก็ต้องทำให้ไก่ที่ร้านเหมือนไก่ไหหลำให้มากที่สุดก็มันเป็นความทรงจำที่ดีๆอะค่ะคือพอคุณพ่อเสียไปแล้วคุณแม่ก็ตอนนี้อัลไซเมอร์แล้วนะ90 กว่าประเพณีแบบเนี้ยเราก็มันหายไปอะช่วงที่แบบว่าเราได้เลี้ยงไก่เองเราได้แบบทำไก่ไหว้เจ้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราซื้อมาหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรากลับมานั่งนึกว่าเราคิดถึงบรรยากาศแบบนั้นแล้วเราก็คิดว่ามันก็มีคนที่แบบอยู่ในเจเนอเรชันเราอะคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ด้วยเหมือนกันพี่ก็เลยกลับมาทำร้านข้าวมันไก่ธัญหารอุดมสมบูรณ์ใต้ผืนดินปรุงรสให้ไก่บนเกาะไหหลำมีรสชาติพิเศษมีเนื้อสัมผัสโดดเด่นและสร้างอาชีพให้ผู้คนบนเกาะไหหลำพวกมันมีสุขภาพแข็งแรงด้วยแร่ธาตุเป็นทรัพย์สมบัติในผืนดินไม่ว่าไหหลำในอนาคตจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปอย่างไรแต่ก็ไม่ได้กระทบกับวิถีชีวิตของชาวไหหลำดั้งเดิมตราบเท่าที่พวกเขายังใช้ทรัพย์ในดินเลี้ยงคนบนผืนดินและรักษาพิธีกรรมเอาไว้เพื่อให้ไก่นั้นคงความสำคัญกับชาวไหหลำรวมถึงชาวจีนต่อไปในอนาคตไม่ว่าเขาเหล่านี้จะเป็นจีนแผ่นดินใหญ่หรือจีนพ้นทะเลก็ตาม